วัสดีทุกคนชาว No People Travel Photo ช่องท่องเที่ยวน้อยๆของผมออฟ No People Travel Photo กลับมาอีกครั้งนี้ผมจะพาไปเที่ยวมณฑลหยุนหนานมณฑลที่ติดชายแดนลาวพม่าและเวียดนามบินจากกรุงเทพไปแค่2ชั่วโมงเท่านั้นช่วงเวลาที่ไปคือครึ่งหลังของเดือนมีนาคมปี2569นะครับกะมาให้ตรงกับช่วงดอกไม้บานพอดีนะไปเที่ยวรอบนี้ทั้งหมด10 วันด้วยกันตอนนี้ผมขอแบ่งเป็นตอนแรกของ2 ตอนโดยเราจะเริ่มจากเมืองคุนหมิงต่อที่ต้าหลีส่วนตอนต่อไปเราจะไปที่ลี่เจียนและแชงกรีลาก่อนจะกลับมาที่คุนหมิงอีกครั้งฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลงเครื่องบินประมาณบ่าย 2เราไปหารถที่จองไว้ผ่าน trip.com เพื่อไปส่งที่โรงแรม Redude Red Hotel ในเมืองคุนหมิงกันออกเสียงไม่ค่อยถูกแต่ลองเสิร์ชชื่อตามในซับไตเติลดูแล้วกันนะครับโรงแรมก็จองผ่าน trip.com เช่นกันอยู่ใกล้ๆกับช่วยหูพาร์คและวัดหยวนทงถนนหยวนทงหน้าโรงแรมเต็มไปด้วยต้นซากุระสีชมพูเข้มที่เขาปลูกเป็นแถวยาวสวยมากขอไปเก็บของบนห้องก่อนแล้วจะรีบออกไปเที่ยวกันครับห้องพักไม่ใหญ่มากแต่ว่าเตียงนอนสบายและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมมากมีกระทั่งที่ปักผมไดสันและส้วมที่กดเองได้ด้วยนะตอนเช็คอินพนักงานให้ขนมมาคนละชิ้นสิ่งนี้คือขนมเปี๊ยะไส้ดอกไม้หรือเซียนฮวาปิ่งที่เป็นของดีของยุนหนานที่วางขายไปทั่วส่วนรสชาตินั้นผมขอกินคำเดียวพอแล้วกันมองไปนอกหน้าต่างโรงแรมเป็นแบบนี้เลยทุกคนเก็บของเสร็จแล้วและอยากเดินไปเที่ยววัดหยวนทงกันก่อนระหว่างทางสนุกกับการชมดอกซากุระมากครับตอนกำลังจะเดินเข้าวัดลุงคนเฝ้าประตูบอกให้ไปซื้อตั๋วก่อนไอ้นุ่มแต่พอจะไปที่หน้าต่างซื้อตั๋วปรากฏว่าเขาปิดหน้าต่างใส่หน้าซะงั้นเลยเพราะมันหมดเวลาทำการพอดีนะครับที่นี่เปิดให้เข้า8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเราเลยเปลี่ยนไปเดินเล่นตามถนนก่อนที่จะไปคุนหมิงเหล่าเจียถนนคนเดินเมืองเก่ากันจะเห็นว่าคนจีนขี่รถจักรยานไฟฟ้าไปทั่วเพราะสิ่งนี้สแกนเช่าขี่ได้ตามข้างทางสะดวกมากๆและยังปลอดภัยด้วยเพราะว่าที่จีนมีช่องขี่จักรยานแยกกับรถนะครับ
กุนหมิงเหล่าเจียเป็นย่านที่รวมอาคารไม้แบบโบราณที่เต็มไปด้วยร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกอันดับแรกเราจะแวะกินข้าวที่อ้ายช่างจุนเย่เชิงจุนฮอตพอตร้านอาหารประจำถิ่นของยุนหนานอย่างหม้อไฟเห็ดป่าต้มในซุปไก่ดำก่อนจะกินเห็ดพวกนี้ต้องต้มอย่างน้อย20นาทีไม่งั้นกินแล้วอาจจะได้ไปเฝ้ามิเคียนได้นะร้านนี้เขาคุยว่าเห็ดเขามาจากป่าทั้งหมดไม่ได้มาจากฟาร์มเลยนะครับส่วนจะจริงไหมต้องใช้วิจารณญาณของตัวเองนะพอต้มครบ20นาทีพนักงานจะต้องเก็บตัวอย่างน้ำซุปเผื่อใครกินแล้วป่วยหมอจะได้รู้ว่ากินอะไรเข้าไปเป็นความอร่อยที่เข้าใกล้สวรรค์จริงๆรสสัมผัสของเห็ดแปลกใหม่มากไม่รู้จะอธิบายยังไงเอาเป็นว่ามีโอกาสต้องลองเองครับผมเช้าวันนี้เราจ้างคนขับรถเพื่อไปที่เมืองลู่ผิงกันนะครับเป็นที่ที่ต้องนั่งรถไป3ชั่วโมงจากกุนหมิงซึ่งเลยป่าหินชือหลินที่โด่งดังไปอีกสาเหตุที่เลือกไปที่นี่เพราะดูจากช่วงเวลาเราน่าจะได้เห็นทุ่งสีเหลืองของดอกคาโนล่าเต็มหุบเขารถพร้อมคนขับที่จองผ่าน trip.com จะมาพร้อมกับแผนเที่ยวในละแวกนี้ด้วยและที่แรกหลังจากนั่งรถยาวนานคือจิงจีพีคเป็นประสบการณ์แบบนั่งรถไฟในทุ่งดอกไม้กับเด็กๆมากมายที่กรี๊ดกราดอย่างตื่นเต้นด้วยความที่ลู่ผิงเป็นภูมิประเทศที่ค่อนข้างแบนราบถ้าเทียบกับยุนนานโดยรวมที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงทำให้มีการทำไร่คาโนล่ากันอย่างเป็นล่ำเป็นสันพื้นที่ปลูกคาโนล่าในลู่ผิงแผ่ไปถึง 400,000 กว่าไร่เลยทีเดียวด้วยความที่รถไฟวิ่งช้ามากต่อจากนี้ขอเร่งวิดีโอเป็น2เท่านะครับระยะเวลานั่งรถไฟจนวนกลับมาตรงทางเข้าอยู่ที่2ชั่วโมงนะครับ
จากนั่งรถไฟสบายๆไป2 ชั่วโมงคนขับพาไปกินข้าวใกล้ๆก่อนจะมาที่นี่น้ำตกจิวหลงน้ำตกก้าวมังกรที่เที่ยวระดับ CA คนขับก็มาส่งเราที่ประตูทางออกฝั่งตะวันตกซีเหมินและนัดกันว่าจะไปรอรับเราที่ประตูทางเข้าหลักที่ทำแบบนี้เพราะเราจะเดินลงเขากันอย่างเดียวจะได้ไม่เหนื่อยเกินไประยะทางเดินก็ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับStill there, the murkyผมอยู่ประมาณนี้ลูกแม่งานของอ่ะเดินมาจนถึงจุดที่เห็นน้ำตกสวยๆก่อนหน้านี้ทุกคนจะเจอกับทางแยกที่ถ้าเดินลงไปจะไปที่ทางเข้าหลักของอุทยานแต่ถ้าเดินขึ้นจะพาเราไปที่จุดชมวิวมุมสูงแต่ต้องแลกมากับการเดินขึ้นเขาเทียบเท่ากับที่เดินลงเขามาทั้งหมดถ้ามาเร็วกว่านี้สักอาทิตย์2 อาทิตย์น่าจะได้เห็นทุ่งคาโนล่าสีเหลืองอ่อยมากกว่านี้อีกอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามีทางเลือกขึ้นเขาหรือยังไงนะครับเพราะไม่เห็นมีใครใช้เลยมีขึ้นก็ต้องมีลงขึ้นอย่าหลงลงอย่าท้อลงเสร็จขาสั่นไปดีครับไกลมากไกลมากพอเดินมาถึงสะพานหน้าน้ำตกใหญ่ๆตรงนั้นจะมีรถกอล์ฟบริการแบบมีค่าใช้จ่ายถ้าไม่อยากเดินต่อไปอีกประมาณครึ่งกิโลก็สามารถใช้บริการได้นะครับ
ออกมาเจอคนขับรถแล้วเขาบอกว่าเราจะไปกันต่อที่หลัวซือฟิวหรือหลัวซือเถียนแต่พอเราดูเวลานี่มัน5 โมงเย็นแล้วก็จะไปเที่ยวแล้วก็จะกลับคุณหมิงไม่ป่าไปเที่ยงคืนแล้วเหรอเราเลยบอกว่าไม่ไปแล้วจ้าขอกลับคุณหมิงเลยแล้วพวกพี่เข้าใจแข็งมากนะครับที่ยังจะไปต่อตามแผนเดิมผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดมานอนค้างสัก1 คืนเพื่อที่จะได้เที่ยวให้ครบกว่านี้นะกลับมาถึงลงที่คุณหมิงโอสตรีทอีกครั้งเพื่อหาอะไรกินกันก่อนแล้วเดินเล่นนิดหน่อยก่อนกลับลงในพักผ่อนพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ต้าหลี่กันนะครับผม初四、初五、初六，连续3天。วันนี้เป็นวันเดินทางไปต้าหลีนะครับแต่เรายังมีเวลาตอนเช้าเลยไม่เอาคืนจากที่เย็นวันก่อนวัดปิดไปแล้วเช้านี้เฉยๆเล็กน้อยแต่ว่าทางเดินฟุตบาทก็ยังคงสะอาดเดินง่ายและต้นไม้สวยเหมือนเดิมวัดหยวนทงเป็นวัดที่เก่าและใหญ่ที่สุดในคุนหมิงมีประวัติยาวนานกว่า 1,200 ปีสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยราชวงศ์ถังหรือช่วงอาณาจักรน่านเจ้าในหยุนหนานวัดเคยถูกทำลายในช่วงสงครามและได้รับการบูรณะใหม่ในสมัยราชวงศ์หยวนซึ่งเป็นช่วงที่ได้รับชื่อหยวนทงนั่นเอง
หลังจากที่วัดหยวนทงแล้วเราเช็คเอาท์และเรียกรถไปที่สถานีรถไฟคุนหมิงเรเวย์สเตชันเพื่อจะไปที่ต้าหลีกันการขึ้นรถไฟที่จีนควรมาถึงสถานีล่วงหน้าอย่างน้อย15 นาทีหรือจะให้ปลอดภัยควรมาล่วงหน้าสัก30 นาทีAnd when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. ฝนตกว่ะฝนตกมาถึงโรงแรมเซี่ยโม่หลานเบย์ซีวิวโรงแรมริมทะเลสาบไห่ที่อยู่ใกล้ๆกับซินตีคอฟฟี่คาเฟ่สุดฮอตของย่านซานเชิงเต่าจุดเช็คอินริมทะเลสาบไห่สิ่งแรกที่ทำก่อนเลยคือกินข้าวครับเจอร้านใกล้ๆที่ขายหมี่เซี่ยนหรือเรียกเต็มๆว่าก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพานหรือ Crossing the Bridge Noodles ชื่อเรียกก๋วยเตี๋ยวข้ามสะพานมีที่มาจากตำนานของยุนนานครับโดยเล่าว่ามีบัณฑิตคนหนึ่งปลีกตัวไปอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบจองงวนอยู่ที่ศาลากลางเกาะในทะเลสาบหนานหูเมืองเหมืองจื้อเป็นภาระให้เมียของเขาต้องเดินข้ามสะพานยาวเพื่อส่งข้าวให้ทุกวันแต่กว่าจะเดินถึงอาหารก็เย็นก๋วยเตี๋ยวก็อืดจนไม่อร่อยทำตัวเป็นภาระและยังเรื่องมากอีกนะวันหนึ่งเมียผู้พักดีตุ๋นไก่ทั้งตัวแล้วพบว่าน้ำมันไก่ที่ลอยอยู่บนผิวหน้าเป็นเหมือนฝาปิดกักเก็บความร้อนใต้ซุปไว้ได้อย่างดีเธอจึงเกิดไอเดียแยกเส้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสัตว์และผักสดใส่จานต่างหากพอไปถึงเกาะเธอก็ให้สามีเทเครื่องปรุงและเส้นลงในน้ำซุปที่ยังร้อนอยู่ทำให้สามีได้กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆและอร่อยเหมือนเพิ่งปรุงเสร็จเมนูนี้จะไม่เกิดถ้าพ่อหนุ่มคนนี้กลัวเมียผู้ชายทุกคนฟังไว้นะครับ ร้านกาแฟซินติร้านที่เหล่าอินฟลูพากันมาถ่ายรูปอย่างแน่นขนาดเพราะชั้น2ของร้านมีระเบียงที่มองเห็นทะเลสาบแบบไม่มีอะไรมาบังแต่ด้วยความแก่เราเลยได้แค่กินขนมกับกินกาแฟนะครับไม่อยากไปสู้กับเด็กๆเขาเนาะ Looking for a piece of mind. I've been trying to redefine life. I can see the signs. World is going to see me shine. Fighting for my soul's sake. Whipping fast, no brakes. Nothing's ever been a waste. Now that I've been wide awake, Luke's trying to pull me back in.
watch it happen, yeah. Swear that I'ma find my way. Past been gone, I'ma watch it all fade. Whoa, guess I'm going MIA from everybody's problems. Oh, guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and it's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got จักรยานไฟฟ้ามีให้เช่าได้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถใช้ WeChat สแกน QR เพื่อเช่าได้เลย แต่ถ้ามีใครปั่นจักรยานไม่เป็นเขาก็มีทางเลือกอย่างรถกอล์ฟที่ผมขับอยู่ ค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ45หยวนต่อ30นาทีแต่มีค่ามัดจำ300หยวนต่อการเช่า1ครั้งเมื่อเอารถไปล็อกในจุดจอดที่กำหนดเขาก็จะคืนเงินให้ในประมาณอีก7วัน Can't believe I'm still here on my way to find out the truth. Swear that I'ma find my way. Past been gone, I'ma watch it all fade. Whoa, guess I'm going MIA. ขับรถมาประมาณ30นาทีแล้วมาถึงแถวๆหลงกันวอล์ฟที่เต็มไปด้วยต้นสนที่ยืนต้นในน้ำที่นี่นักท่องเที่ยวชาวจีนคับข้างมากและหลายคนแต่งชุดท้องถิ่นพร้อมตากล้องส่วนตัวตอนแรกก็กะว่าแถวนี้จะบรรยากาศสบายๆแต่จอแจกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยนะ Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and it's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and that's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and it's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and that's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and it's on my soul. Guess I'm locked in, guess I'm locked in. I got this, and that's on my soul. Oh. ฟ้าครึ้มมาทั้งวันในที่สุดแดดก็ออกแล้วเราขี่รถเต่าๆนี้กลับโรงแรมก่อนจะเรียกรถตี้ๆไปที่เมืองโบราณกัน 你那边拍哦？我不晓得，反正。 รถตี้ๆมาส่งที่ทางเข้าตรงประตูทางทิศใต้ ตรงทางเข้าเป็นหอสังเกตการณ์ตามแบบฉบับของกำแพงเมืองโบราณของจีน ใครมองหาภาพมุมสูงตรงนี้เลยครับ เมืองโบราณต้าหลี่มีประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์และยาวนานกว่า 1,200 ปี โดยเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถวบ้านเรานี่เองครับ อาณาจักรน่านเจ้าในช่วงศตวรรษที่ 8-9 ต้าหลี่เป็นเมืองหลวงที่มีอิทธิพลครอบคลุมพื้นที่ยุนหนานไปจนถึงบางส่วนของพม่าและลาว ต้าหลี่เองยังตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมสายใต้ หรือเส้นทางสายชาม้า หรือ T-Horse Road ที่เชื่อมจีนเข้ากับพม่า อินเดียและทิเบตทำให้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมที่สำคัญ จนในที่สุดโดนกองทัพมองโกบุกเข้ายึดและผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจีนในสมัยราชวงศ์หยวน ตัวเมืองเก่าที่เห็นในปัจจุบันส่วนใหญ่ถูกสร้างและบูรณะขึ้นใหม่ในสมัยราชวงศ์หมิงโดยวางผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามแบบฉบับของเมืองหน้าด่านของจีน เมืองเก่าที่ประเทศจีนมีระบบทิ้งขยะแบบที่เปิดเพลงเรียกให้แต่ละร้านเอาขยะมาทิ้งดูแล้วก็ตลกดีนะครับ ในถนนต้าหลี่เฉิงหวงเฉิงมีประดับโคมไฟแน่นขนาดสวยสะดุดตามาก
ขายหมูหมูเดินมาถึงอู่ฮวาโหลหอกลางเมืองที่ขึ้นไปดูวิวมุมสูงได้เหมือนกันนะครับในซอยในตรอกมีร้านอาหารให้เลือกกินเยอะเพราะฉะนั้นเราก็กินข้าวกันแถวนี้เลยครับคืนนี้บอกลาก่อนพรุ่งนี้จะเดินทางออกจากเมืองต้าหลีแล้วเช้านี้เรามีคนขับที่จ้างผ่านTrip.comมารับอีกครั้งเพื่อนั่งจากต้าหลีไปลี่เจียงจริงๆจะนั่งรถไฟไปก็ได้แต่ที่จ้างรถว่าหาร3คนแล้วราคาไม่แพงกว่าค่ารถไฟเท่าไหร่และยังได้จอดแวะเที่ยวอีกด้วยก่อนออกจากเมืองต้าหลีเราแวะที่เจดีย์3องค์แห่งวัดฉงเชิงหรือฉงเชิงซื่อซานถาที่เป็นที่เที่ยวระดับ 5A เจดีย์3องค์หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าซานถามีอายุมากกว่า 1,000 ปี เจดีย์องค์กลางที่สูงที่สุดสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรน่านเจ้าในช่วงศตวรรษที่ 9 ที่สร้างตามสถาปัตยกรรมแบบราชวงศ์ถัง เจดีย์บริวารอีก2องค์สร้างขึ้นตามมาในอีก200 ปีให้หลังในสมัยอาณาจักรต้าหลี่ราวศตวรรษที่ 10 โดยมีรูปทรงแปดเหลี่ยมตามสไตล์ราชวงศ์ซ่งในเมืองต้าหลี่เคยมีแผ่นดินไหวรุนแรงหลายครั้งตลอด1,000 ปีที่ผ่านมาแต่เจดีย์ทั้ง3องค์ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่โดยไม่พังทลายลงมาแสดงถึงทักษะการก่อสร้างสุดล้ำในสมัยโบราณนะครับแต่ก็มีเจดีย์1องค์ที่เอ็นลงมาเหมือนในเมืองปิซ่าประเทศอิตาลีเลยจากตรงลานหน้าเจดีย์ถ้าอยากไปที่วัดฉงเชิงที่บนเขาทุกคนมี2ทางเลือกนะครับจะเดินขึ้นบันไดไปยาวๆหรือจะนั่งรถกอล์ฟขึ้นไปก็ได้
ราคาจะมีแบบขาเดียวกับแบบไปกลับให้เลือกนะครับ 保护单位，也是国家五 A 级旅游景区三塔凌云、湖州冥想、禅院幽深、南诏见七大钟，与潼关阴殿、崇圣寺等核心三阁、七楼酒店载上的宏大规模大理佛典瑞誉为妙香佛国，成为当时东南亚地区的佛教中心。如今的崇圣寺沿中轴线依次排布着山门、天王殿、弥勒殿。更是蕴含古代建筑艺术的巅峰之作。剧中的主塔名唤千寻塔，千寻2指曲度高可千寻之地，实际通高69.13米，为16级密圆式空心砖塔。实际 รถกอล์ฟมาส่งเราที่ชั้นบนของวัดฉงเชิงที่มีวิหารใหญ่ตั้งอยู่ จากตรงนี้เราก็เดินเที่ยวลงไปเรื่อยๆ พอลงไปถึงลานใหญ่หน้าวัด เราสามารถขึ้นรถกอล์ฟลงเขาได้ ถ้าเราซื้อตั๋วรถกอล์ฟแบบทั้งไปทั้งกลับ ออกจากวัดฉงเชิ่งมาเรานั่งรถต่อไปอีก2 ชั่วโมง เพื่อไปยังเมืองโบราณชาซีเมืองเก่าที่อยู่หลังเขาห่างไกล คนขับรถพาเราข้ามเขาหลายลูกกว่าจะไปถึง และบนเขาบางลูกเห็นว่ามีร้านกาแฟให้จอดพักชมวิวได้ด้วยนะครับ เมืองเก่าชาซีเป็นเมืองเล็กๆที่ชายขอบของต้าหลีก่อนจะเข้าสู่เขตเมืองลี่เจียง ในอดีตชาซีคือศูนย์กลางค้าขายใบชาและม้าที่สำคัญระหว่างจีนกับทิเบต หลังจากเส้นทางสายนี้เสื่อมความนิยมลง เมืองนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทำให้สถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตดั้งเดิมถูกฟรีซไว้เหมือนเมื่อ100 กว่าปีก่อนจนกระทั่งยูเนสโกเข้ามาช่วยบูรณะ พอมาถึงหาข้าวกินก่อนแล้วก็เดินดุ่มๆเข้าไปร้านมาเติงแฮมฮอตพอตรีสอร์ทที่อยู่ในซอยเล็กๆหลังถนนใหญ่ไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนแต่ปรากฏว่าอาหารอร่อยมากเมนูที่แนะนำให้ลองคือข้าวผัดแฮมนะครับที่กลิ่นไขมันของแฮมมันหอมเตะจมูกมีกลิ่นหอมที่ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อนเลยแฮ
มชาซีเป็นวิธีถนอมอาหารที่สืบทอดกันมานับร้อยปีโดยการเอาขาหมูหมักกับเกลือและเหล้าท้องถิ่นจากนั้นจะนำไปแขวนไว้ที่มีอากาศถ่ายเทและแห้งซึ่งเหมาะกับที่ราบสูงของยุนนานมากหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ 1-3 ปีซอยข้างๆร้านข้าวจะมีร้านขายของฝากกระจุกกระจิกน่ารักเรียงเต็มซอยแต่ความล้ำไม่ใช่แค่ขายของแต่เป็นเพราะร้านพวกนี้ไม่มีคนเฝ้าเลยเขาทิ้งไว้เฉพาะ QR code สำหรับให้นักท่องเที่ยวสแกนจ่ายเงินด้วยระบบไว้ใจเท่านั้นนะครับเดินมาจนถึงซื่อเติงสแควร์เป็นจุดเดียวของเส้นทางสายชาม้าที่ยังรักษาสภาพเดิมไว้โรงละครไม้โบราณนี้ถือเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดของจัตุรัสเป็นอาคารไม้3ชั้นด้วยสถาปัตยกรรมแบบพื้นเมืองในสมัยก่อนใช้เป็นที่แสดงยิ้มให้กับเหล่าพ่อค้าและคนจูงม้าที่เหนื่อยล้าจากการเดินทาง哎呀，在农村。 เวลาของเธอหมดแล้วถ้าให้ผมมาใหม่ผมคงจะเลือกที่จะนอนค้างที่นี่คืนหนึ่งเพราะรู้สึกว่ายังเที่ยวไม่ทั่วเลยแล้วจะได้ตื่นเช้ามาเดินในเมืองตอนที่เมืองเงียบๆด้วยนะการเดินทางหลังจากนี้จะเปลี่ยนโทนจากการเดินเล่นใสๆไปสู่ความอลังการของธรรมชาติที่รอเราอยู่ในเมืองเก่าลี่เจียงเมืองที่ถูกโอบกอดด้วยเทือกเขาหิมะมังกรหยกศักดิ์สิทธิ์ก่อนเราเดินทางมุ่งหน้าสู่เส้นทางที่สูงขึ้นหนาวขึ้นอย่างแชงกิล่าดินแดนที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดินเตรียมเสื้อกันหนาวให้พร้อมและตามผมไปพิสูจน์กันครับว่าทำไมการเดินทางบนที่ราบสูงแห่งนี้ถึงทำให้คนต้องกลับมาเยือนอีกหลายๆครั้งดูมาถึงตอนนี้แล้วแปลว่าน่าจะชอบช่องผมแล้วล่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนหน้าเจอกันที่ลี่เจียงครับผม